วัสสวัสดีครัดีครับบค่ะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ESG Series ของบริษัท Baker McKenzie นะคะดิฉันพินไพเราะธีรเนตร Senior Associate แผนก Corporate M&A ค่ะสำหรับหัวข้อที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะก็คือหัวข้อเรื่อง ESG ตามชื่อซีรีส์เลยค่ะซึ่งหลายๆท่านอาจจะได้ยินคำว่า ESG กันบ่อยๆนะคะในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็สังเกตเห็นว่าหลายๆบริษัทรวมถึงนักลงทุนทั่วโลกเลยเนี่ยต่างก็ให้ความสนใจในเรื่องของ ESG กันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะในช่วงปีที่ผ่านมาซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากนะคะที่เรามีทีมจาก Baker McKenzie จะมาร่วมพูดคุยกันในเรื่องของ ESG เพิ่มเติมก่อนอื่นขอแนะนำพี่ๆพาร์ทเนอร์นะคะทั้ง3ท่านค่ะท่านแรกคุณยุทธนาศิวรักษ์นะคะ Co-Head of Compliance and Investigations Practice Group ค่ะท่านที่2นะคะคุณน้ำเอกเล็กเฟื่องฟูพาร์ทเนอร์ด้านกฎหมายแรงงานค่ะครับสวัสดีครับแล้วก็ท่านสุดท้ายนะคะคุณปัญญวิทย์ปรีชพันธ์ค่ะพาร์ทเนอร์ด้าน Corporate M&A ค่ะสวัสดีครับค่ะก่อนอื่นอยากที่จะให้พี่ๆพาร์ทเนอร์ทั้ง3ท่านนะคะช่วยอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเกี่ยวกับที่มาที่ไปของเรื่อง ESG นะคะแล้วก็ความหมายของคำว่า ESG ครับเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องของ CSR มาก่อนหรือที่เข้าใจกันว่าเป็น Corporate Social Responsibility ซึ่งก็คือความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมขององค์กรส่วน ESG คือ Environment Social and Governance ซึ่งเป็นแนวคิดในการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน3ด้านคือสิ่งแวดล้อมสังคมและการกำกับดูแลที่ดีซึ่ง CSR และ ESG เนี่ยมีหลักการที่สำคัญกับผู้บริหารองค์กรความแตกต่างของ CSR กับ ESG เนี่ยถ้าทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้น CSR และ ESG เกี่ยวเนื่องกันแต่ไม่เหมือนกัน CSR สามารถที่จะถูกดำเนินการจากภายในองค์กรและสื่อสารออกผ่านการประชาสัมพันธ์ว่าองค์กรจะดำเนินการอย่างไรเช่นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนการปลูกป่าการ reduce reuse recycle ทรัพยากรธรรมชาติเป็นต้นส่วน ESG เนี่ยจะมีมาตรการวัดความสำเร็จเช่นตั้งเป้าหมายให้ถึงจุดหมายเช่นการลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้ได้ 30% 50% ภายใน5ปี6ปีเป็นต้นซึ่งเป็นการแสดงออกถึงการตั้งเป้าหมายของบริษัทหรือองค์กรถึงความใส่ใจในเรื่องของ ESG อย่างยั่งยืนและทำให้ได้เช่นในกรณีของโซเชียลก็ไม่เอาเปรียบคู่ค้าหรือ governance คือป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันภายในองค์กรอย่างยั่งยืนครับในยุคของ Digital Transformation นะครับอาจจะเห็นได้ว่าหากองค์กรมีการเสริมสร้างประสิทธิภาพของการจำหน่ายสินค้ามีการพัฒนากระบวนการผลิตเพิ่มขึ้นตามเป้าหมายที่กำหนดไว้แต่ไม่เพิ่มค่าใช้จ่ายก็สามารถทำได้หากองค์กรนั้นยังใส่ใจในเรื่องของ ESG ด้วยเป้าหมายขององค์กรเนี่ยที่กำหนดขึ้นก็จะควบคู่ไปกับการพัฒนาองค์กรทั้ง3ด้านอย่างยั่งยืนซึ่งนักลงทุนเนี่ยจะใช้ปัจจัยของ ESG เข้ามาประกอบการพิจารณาในการลงทุนด้วยในเบื้องต้นขอทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะครับทีนี้มาดูความหมายของแต่ละตัวอักษรของ ESG บ้างนะคะเอาง่ายๆผมเริ่มเลยแล้วกันจากตัว E เนอะมันก็ย่อมาจาก environment แหละคือชื่อมันก็บอกอยู่แล้วมันก็คือประเด็นสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือธุรกิจของเราเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรกับสิ่งแวดล้อมหรือเปล่านะครับแล้วก็มีวิธีจัดการกับเรื่องพวกนี้ยังไงนะครับมันก็รวมไปถึงเรื่องพลาสติกต่างๆแหละเช่นการปล่อยน้ำเสียออกจากโรงงานเราเป็นยังไงนะครับเราการใช้พลังงานที่โรงงานเราเป็นยังไงเรามีการใช้ renewable energy หรือเปล่านะครับหรือจะรวมไปถึงเราทำถูกต้องตามมาตรฐานข้อกำหนดเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมครบถ้วนหรือยังนะครับและทีนี้เนี่ยมันก็ยังรวมไปถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ climate change ด้วยเหมือนกันนะครับเช่นอย่างโรงงานหรือบริษัทเราเนี่ยได้มีการเข้าร่วมหรือทำโครงการอะไรเกี่ยวกับการช่วยลดการปล่อย greenhouse gas หรือเปล่านะครับมีระบบการจัดการพวกการปล่อยก๊าซพวกนี้ดีพอไหมนะครับก็นั่นก็คือหลักๆก็คือตัว E นะครับต่อมาตัว S เนี่ยมันก็คือ social นะครับมันก็ค่อนข้างกว้างมันก็คือประเด็นด้านสังคมต่างๆนั่นแหละนะครับว่าธุรกิจของเราเนี่ยจัดการกับเรื่องพวกนี้ยังไงนะครับมันก็มีทั้งประเด็นภายในและภายนอกนะครับประเด็นภายในก็เช่นประเด็นเรื่องแรงงานของเรานะครับว่าเราเนี่ยได้ให้การคุ้มครองดูแลพนักงานลูกจ้างของเราดีพอหรือเปล่านะครับเราได้ให้สิทธิสวัสดิการเขาถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมายหรือเปล่านะครับและจริงๆมันก็ลากยาวรวมไปถึงว่าเนี่ยเราได้ทำถูกต้องตามกฎหมายแรงงานทั้งหมดครบถ้วนหรือเปล่านะครับสำหรับประเด็นภายนอกเนี่ยมันก็เช่นนะครับว่าเราเนี่ยได้ปฏิบัติต่อลูกค้าของเราชุมชนแวดล้อมที่อยู่รอบๆโรงงานของเราหรือบริษัทของเราหรือที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเราเนี่ยเราได้ปฏิบัติพวกนั้นดีเพียงพอหรือเปล่านะครับแล้วก็การประกอบการของเราอย่างเงี้ยเวลาเราจะตัดสินใจพวก decision making อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเราได้คำนึงถึงคิดถึงผลอะไรที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับชุมชนรอบๆเราเพียงพอหรือยังนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัว S ครับ
ออนุญาตเสริมคุณน้ำเอกนะครับในส่วนของตัว G ตัว G เนี่ยนะครับก็จะ stand for governance นะครับหรือบางคนก็อาจจะเรียกว่า corporate governance เนี่ยซึ่งมันก็เป็นหลักการที่กว้างนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยทฤษฎีของตัว G เนี่ยก็คือจะมาพูดถึงการบริหารจัดการบริษัทนะครับเพื่อให้มีความยั่งยืนนะครับตอนนี้ในการจัดการบริษัทเนี่ยสิ่งที่เราคุ้นเคยสมัยก่อนหรือปัจจุบันก็ตามเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของพวก anti-bribery ใช่ไหมครับนี่คือเรื่องของ compliance เราจะป้องกันไม่ให้มีการมี fraud เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยอยู่แต่ว่าจริงๆตัว G เนี่ยมันจะกว้างกว่านั้นคือมันจะพูดถึง stakeholder อื่นๆด้วยนะครับพูดถึงการมี diversity นะฮะในบอร์ดรูมของเรานะครับดูถึงพวก executive pay ต่างๆว่ามันมีความเหมาะสมไหมนะครับการที่เรามี corporate structure หรือ ownership structure ของบริษัทเนี่ยเราให้คนที่มีติด sanction ที่ไหนเนี่ยมาถือหุ้นหรือเปล่านะครับแล้วก็เรื่อง compliance แล้วก็การบริหารจัดการบริษัทต่างๆนะฮะซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันก็จะพูดไปถึงการที่ทำให้บริษัทเราเนี่ยมัน sustainable นะครับคือเราไม่ได้ดูแค่ผู้ถือหุ้นนะครับหรือว่าเป็นพวก short term profit คือตอนนี้เนี่ยทฤษฎีเนี่ยกำลังบอกว่าเราต้องดู long term นะครับดูถึง stakeholder ต่างๆไม่ใช่แค่ผู้ถือหุ้นเราแล้วแต่ว่าลูกจ้างก็ดีนะครับหรือว่าลูกค้านะครับคู่ค้าของเราเนี่ยว่าเรา interact กับเขาอย่างมี sustainability เนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยมี long term profit นะครับงั้นการดู stakeholder พวกนี้เนี่ยตอนนี้มันก็เหมือนกับว่ามันเป็นเขาเรียกว่า license to operate นะฮะคือเราเนี่ยกำลังคำนึง stakeholder ต่างๆเนี่ยเพื่อในการบริหารจัดการบริษัทเราด้วยไม่ได้คำนึงถึงแค่ผู้ถือหุ้นแล้วก็ short term profit อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัว G นะครับครับก็ว่ากันมาทั้ง E S และก็ G แล้วก็จะเห็นได้ว่า ESG เนี่ยครับก็ถูกบัญญัติขึ้นจริงๆเริ่มต้นมาจากตลาดทุนเลยก็เพื่อใช้ในการประเมินการดำเนินงานขององค์กรแล้วก็เพื่อเล็งเห็นเนี่ยว่าการดำเนินงานขององค์กรในอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไรจริงๆแล้วมันก็เป็นหลักการที่เมื่อใส่ใจแล้วก็เป็นการดึงดูดนักลงทุนเข้ามาว่าบริษัทเนี้ยนอกจากมีการผลประกอบการที่ดีแล้วยังสนใจและใส่ใจในเรื่องของ ESG ด้วยครับขอบคุณมากเลยค่ะทีนี้ในส่วนของประเทศไทยเองอะค่ะก็สังเกตเห็นว่าเริ่มมีการพูดถึงเรื่อง ESG กันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วในฐานะที่เป็นบริษัทหรือว่าผู้ประกอบธุรกิจอะค่ะเราจะต้องเริ่มให้ความสนใจในประเด็นนี้บ้างหรือยังคะครับก็จริงแล้วอย่างที่ว่าในยุคของ Digital Transformation นะครับเราก็จะเห็นว่าสถานการณ์มันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะในช่วงของโควิด-19 pandemic นะครับมันก็จะเกิดเรื่องของ new normal ขึ้นเพราะฉะนั้น ESG นะครับจะช่วยพัฒนาองค์กรทั้ง3ด้านอย่างยั่งยืนและยังช่วยดึงดูดนักลงทุนให้เข้ามาสนใจกับร่วมลงทุนกับบริษัทหรือองค์กรนั้นด้วยครับแล้วจริงๆผมขอเสริมนิดนึงแล้วกันครับก็คนอาจจะสงสัยว่าแล้ว ESG จริงๆมันเป็นเรื่องใหม่หรือเปล่านะครับคือจริงๆมันก็เป็นเรื่องใหม่แต่ถามว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นประเด็นที่มันก็มีอยู่นานแล้วแหละนะครับเช่นหลักๆเลยมันก็คือเรามานั่งดูบริษัทตัวเราเองแหละว่าบริษัทเราเนี่ยทำตามถูกต้องตามกฎหมายครบถ้วนหรือเปล่านะครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนอกจากนี้จริงๆหลายท่านเองก็อาจจะเคยได้ยินอยู่แล้วในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ supply chain ของเราใช่ไหมครับเช่นถ้าสมมุติเราเป็นsupplier เนี่ยเราผลิตสินค้าเราแล้วก็ขายให้กับลูกค้าหรือเราทำธุรกิจกับลูกค้าแล้วปรากฏลูกค้าเราเนี่ยเป็นบริษัทข้ามชาติ multinational อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมีกฎเกณฑ์นโยบายของเขาที่เขาบังคับให้เราเนี่ยจะต้องทำตามเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับไม่งั้นเขาก็ไม่มาเป็นลูกค้าไม่มาทำธุรกิจกับเรานะครับบางลูกค้าเองเนี่ยเขายังอาจจะกำหนดต่อไปอีกนะว่าแบบเฮ้ยเรามี good ESG practice ตรงนี้แล้วเนี่ยมันไม่พอนะเพราะจริงๆเนี่ยเรายังต้องทำให้แน่ใจต่อไปอีกว่า supplier ทั้งหมดของเราจริงๆเนี่ยก็ต้องมี ESG good practice ด้วยเหมือนกันสำหรับบางบริษัทเองของเราอย่างเงี้ยเราก็เป็นบริษัทลูกของพวกบริษัท multinational อยู่แล้วพวกนี้บางทีตัวบริษัทเราเองก็อาจจะต้องทำตามสิ่งเหล่านี้ตามกฎแล้วก็นโยบายของบริษัทแม่อยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับเราก็ถูกบังคับให้ทำตาม ESG คืออยู่แล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีอีกมุมมองนึงว่าการที่เราเลือกทำ ESG เองตรงนี้มันก็อาจจะสร้างประโยชน์ให้กับบริษัทเองด้วยซ้ำนะครับเช่นก็อาจจะเป็นเหมือนเป็น PR ที่ดีให้กับบริษัทเองนะครับว่าเนี่ยให้ฉันทำ ESG ครบถ้วนเสร็จละนะครับบางที่ก็อาจจะมีการออกสกอร์คาร์ดให้กับบริษัทด้วยซ้ำนะครับว่าแบบเนี่ยเป็นการที่บริษัทได้มี good ESG เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้เอาไปโปรโมตต่อไปนะครับทีนี้นักลงทุนเองก็เห็นว่าโอ้บริษัทนี้ ESG ดีก็อาจจะอยากจะร่วมลงทุนกับเราหรือว่า
ทำอะไรกับเรานะครับลูกค้าก็อยากจะ engage กับเรานะครับในส่วนพนักงานเองก็บอกว่าโหบริษัทนี้ ESG ดีจังเช่นสวัสดิการดีมีนโยบายใส่ใจพนักงานดีนะครับก็อยากจะทำกับเราไปนานๆนะครับรวมถึงคนอื่นๆที่เขาได้ดูชื่อเสียงของเราว่าเรามี benefit หรือว่าสวัสดิการดีตรงนี้เขาก็อาจจะมาสมัครงานกับเราด้วยซ้ำนะครับและนอกจากนั้นเลยผมว่าอีกข้อดีอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดแจ้งเลยจริงๆมันก็คือลดค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นแหละนะครับเช่นโดนฟ้องโดนพนักงานฟ้องหรือว่าโดนคดีอาญาไปนะครับซึ่งพวกนี้มันก็เกี่ยวข้องกับประเด็นที่เราก็ต้องทำตามกฎหมายตรงนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะทีนี้อยากทราบเพิ่มเติมนิดนึงกับเรื่องของความเสี่ยงถ้าเราไม่ปฏิบัติตามพวกเรื่อง ESG อย่างเงี้ยค่ะครับได้เลยครับจริงๆเมื่อกี้เราก็พูดไปเกินพอแล้วนะครับแต่ว่าคือมันก็จะมีความเสี่ยงนะฮะในการที่เราทำผิดกฎหมายนั่นแหละนะครับเพราะจริง ESG เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีกฎหมายที่บอกว่าเป็นเนี่ยพรบ ESG นะแต่ว่า ESG เนี่ยมันทัชกฎหมายหลายอย่างมากนะครับซึ่งถ้าเราทำผิดเนี่ยแน่นอนมันก็จะมี consequence ตามกฎหมายนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าปรับก็ดีนะครับอาจจะมีโทษจำคุกด้วยในกฎหมายบางตัวนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยที่เราอยากจะให้ผู้ฟังทุกคนเนี่ยappreciate มากขึ้นกว่านั้นเนี่ยก็คือว่าจริงๆมาเป็น business risk ด้วยนะฮะส่วนใหญ่ถ้าเราพูดถึงการที่เราไม่ comply กับ ESG เพราะว่าถ้าเราดูเทรนด์โลกก็ดีนะฮะหรือว่าถ้าเรามีคู่ค้าที่เขาเป็นบริษัทต่างชาติเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับแล้วก็รวมไปถึงนักลงทุนด้วยนะครับบางบริษัทเนี่ยถึงก็บอกเลยว่าถ้าบริษัทที่เขาลงทุนเนี่ยไม่ comply กับ ESG หรือว่าไม่มี policy เรื่อง ESG เนี่ยเขาเนี่ยจะไม่ลงทุนเลยนะครับงั้นแปลว่าถ้าเราเนี่ยเองเนี่ยไม่ตามเทรนด์โลกนี้เนี่ยเราก็อาจจะ miss out นะฮะใน opportunity ต่างๆมันก็จะมี opportunity cost เกิดขึ้นแล้วนะครับซึ่งจริงๆอันเนี้ยมันอาจจะดูแล้วเสียประโยชน์นะทางธุรกิจเนี่ยหรือว่ามีค่าใช้จ่ายที่มาเป็น cost ที่มากกว่าการที่เราทำผิดกฎหมายด้วยซ้ำขอบคุณมากเลยค่ะก็ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พาร์ทเนอร์ทั้ง3ท่านนะคะแล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมก็จะได้รับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่อง ESG ไปตามที่เกริ่นไปเนี่ยในเรื่อง ESG เนี่ยก็ยังมีอีกหลายแง่มุมนะคะที่สามารถมาพูดคุยกันได้แล้วก็เราก็ตั้งใจว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง ESG ออกมาเรื่อยๆก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ